สวัสดีครับแล้วครับสวัสดีครับ มาอยู่ผมกำลังจะเลิกกิจเลิกแล้วครับ เราจะมาเล่นเกม ที่ชื่อว่า Minecraft นะครับ ไม่ได้เล่นมานานผมไม่ว่างด้วยนะครับนะโอเคไหมเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เราจะมาทัวร์นี่ไงครับเรือแจ็คเรือลบนะครับไม่รู้ว่าจะมีกลไกอะไรหรือเปล่าผมก็เพิ่งโหลดเข้ามาครั้งแรกเลยครับก็ไปดูเป็นพงงานไปดูกันเลยเราถือดาบเพื่อไม่ให้มันไปเผลอทุบอะไรมันขึ้นได้มีไฟโหเรือนี้ชิปเปอร์มีเราคิดว่านะเฮ้ยมีอะไรตรงนู้นเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะQR code ฮะ QR code มีคิปเปอร์เลย2 ตัวไม่ติดแน่เลยนะครับเราเลยโอ้นี่ปืนใหญ่รับปืนก็ประมาณนี้เหมือนเขาจะทำให้สวยอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวดูหายากอัปเดตหน่อยว้าวน้ำตาลแล้วก็ผสมสูตรก็มีอันนี้เหมือนเราน่าจะไปดูได้นะมันจะมีทางเข้านะครับเราไปดูกันเลยคลิปนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมจะสำรวจไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เราก็รู้อะไรบ้างถ้าโหลดเดี๋ยวก็ถ้าคุณมีไมค์ครับก็ไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับวันนี้สวัสดีค่ะ